ก็สวัสดีนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการใช้งานตัว MongoDB นะครับกับ Python นะครับเบื้องต้นนะครับก็อาจจะมีแค่การ insert แล้วก็การดูข้อมูลแล้วก็การอัปเดตข้อมูลนะครับเพื่อเป็นคอนเซปต์นะครับค่อยเอาไปใช้งานจริงนะครับอ่ะ นะครับก็มีบทความไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็สามารถไปอ่านกันดูได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับเบื้องต้นนะผมไม่ได้ลงลึกมากนะครับเพราะว่าฉันเชื่อว่ามีหลายคนเนาะทำคลิปไว้แล้วนะอธิบายเชิงลึกนะครับหรือว่าไม่ลึกก็ไม่รู้นะครับก็ลองไปหาดูศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าผมจะเอามาใช้ในการทำงานนะครับประสานกับตัว Python นะครับก็อันดับแรกเลยนะครับเรามาดูกันก่อนว่าตัว MongoDB เนี่ยมันคืออะไรนะครับ MongoDB เนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูลนะครับที่เป็นNoSQL นะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยิน MySQL หรือว่าฐานข้อมูลที่เป็น SQL อะไรพวกเนี้ยนะครับก็คือฐานข้อมูลประเภทนั้นนะครับก็จะเป็นข้อมูลแบบเชิงความสัมพันธ์นะครับมีความสัมพันธ์ตารางต่อตารางนะครับก็จะมีการเก็บตัว primary key แล้วก็ตัว foreign key นะครับหรือว่าคีย์หลักกับคีย์นอกนะครับเอามาเชื่อมกันประมาณนั้นนะครับทีนี้ในส่วนของตัว NoSQL เนี่ยหรือว่าตัว MongoDB เนี่ยนะครับก็จะเป็นตารางเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเราก็สามารถใช้ลักษณะประมาณนั้นได้นะครับโดยการassign ข้อมูลเข้าไปเองอะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำลักษณะแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับก็นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็จะถูกเก็บข้อมูลเนี่ยอยู่ในรูปแบบของตัว JSON นะครับราวๆนี้นะครับก็คือจะเป็นข้อมูลที่เป็นก้อนอ็อบเจกต์ไว้นะครับแล้วก็มันก็จะเป็นข้อมูลแบบ key แล้วก็ value หรือว่าถ้าเป็น Python เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลประเภท dict นะครับ dictionary นั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็มีโค้ดไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถ copy ไปได้เลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับจะต้องทำการติดตั้งตัวนี้ก่อนนะเพื่อเป็นการไม่ให้ตัวแพ็กเกจตัวเนี้ยนะครับที่เราจะติดตั้งกันเนี่ยไปยุ่งกับตัวที่เป็น Python หลักของเครื่องคุณเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่อยากใช้ตัวนี้เป็นตัวแบบให้มันอยู่ในเครื่องเราเนี่ยเราอาจจะมาทดสอบอะไรพวกนี้นะครับก็แนะนำว่าควรติดตั้งตัว Virtual Environment ไว้ทุกครั้งนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับถ้าหากว่าท่านไหนที่ใช้บน Windows ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับก็เปิดโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไว้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ตัวโฟลเดอร์ที่จะเก็บโค้ดนะผมขอเก็บไว้ที่ Python Code นะแล้วก็จะเอาไปไว้ที่ตัวผมจะสร้างไว้แล้วเลยผมสร้างใหม่แล้วกันนะผมขอตั้งเป็น YouTube แล้วกันเพราะว่าโฟลเดอร์ผมมันเยอะมากประมาณมันมีแล้วเดี๋ยวผมหาก่อนนะจึ๊บนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไว้ตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับจะตั้งชื่อว่า MongoDB Python นะครับประมาณนี้แล้วก็ลักษณะในการตั้งชื่อโฟลเดอร์ก็แนะนำว่าพยายามอย่าวรรคนะครับใช้เครื่องหมาย underscore หรือขีดแทนก็ได้ครับได้ทั้ง2แบบจากนั้นก็ทำการเปิดตัว Terminal ขึ้นมาได้เลยนะครับตรงนี้นะคลิกขวาถ้าใครใช้ Windows 11เนี่ยมันก็น่าจะมีตัว Terminal ตรงนี้อยู่แล้วหรือถ้ามันไม่มีเนี่ยนะครับก็สามารถพิมพ์ข้างบนว่า cmd ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้ครับมีหลายท่าให้เล่นนะครับจากนั้นเนี่ยก็ไป copy คำสั่งตรงนี้มาได้เลยครับแล้วก็วิธีการวางในตัว Terminal นะครับท่านสามารถกดตัว Shift แล้วก็ Insert ได้นะครับหรือจะกดเมาส์เนี่ยคลิกขวาอย่างนี้ก็ได้แล้วกด Enter ครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งเขากำลังทำการติดตั้งตัว Virtual Environment หรือว่า Python ที่เป็นตัวเสมือนนะครับเป็นการแบบว่าเราสร้างตัว Python อีกเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมาที่ทำงานเฉพาะโปรเจกต์หรือว่าชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้ของเราเท่านั้นนะครับและนี่คือคอนเซปต์ของตัว Virtual Environment นะครับทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดใช้งานมันนะครับซึ่งก็จะมีคำสั่งมากมายเลยนะครับถ้าท่านใช้ตัว PowerShell นะครับก็ใส่คำสั่งตัวนี้ลงไปหรือถ้าท่านใช้พวกบน Mac นะครับก็ใช้คำสั่งนี้นะ
แต่ว่าเราเปิดด้วย CMD ใช่ไหมครับก็มาที่แท็บตัว CMD นะครับแล้วก็คัดลอกไปได้เลยเหมือนเดิมครับคลิกขวาวางครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเช็คก่อนว่า Python เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับก็ใช้คำสั่ง var python แบบนี้ครับนี่เขาก็จะบอกนะครับว่าพาธของเราปัจจุบันอยู่ที่ตรงไหนนะครับซึ่งเราสนใจแค่ตัวแรกนะครับถ้าหากว่ามันเป็นลักษณะประมาณนี้ละมันมีชื่อโฟลเดอร์ของเราแล้วก็ชื่อ venv นะครับหรือว่าชื่อตรงนี้ที่เราตั้งขึ้นมานะครับหรือว่า virtual environment ลักษณะแบบนี้แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับโอเคทีนี้ท่านสามารถเคลียร์ได้นะครับโดยกด Ctrl L เมื่อกี้นี้ผมกด Ctrl L นะครับหรือว่าจะพิมพ์คำสั่งเคลียร์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันโทษทีครับ CLS นะถ้าเป็นในส่วนของตัว CMD นะครับโอเคทีนี้เราจะทำการเปิด VS Code ขึ้นมานะครับเพราะว่าเป็นตัวยอดฮิตเนาะวิธีการเปิดง่ายมากครับก็พิมพ์โค้ด bug dot นะครับท่านใดที่ยังไม่ติดตั้ง VS Code นะครับก็ไปตั้งได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะใช้แล้วนะทุกวันนี้คนก็ใช้ตัว VS Code กันมากขึ้นนะครับก็ไปดาวน์โหลดตามปกติเลยนะครับแล้วก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ค่อยมาทำขั้นตอนนี้ต่อนะแล้วก็กดแล้วก็พิมพ์ไปว่าโค้ด bug dot นะครับแล้วก็ enter ตัว VS Code เนี่ยเขาก็จะไปเปิดตัวโฟลเดอร์ปัจจุบันของเราเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวโฟลเดอร์ตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือตัว venv นะครับนี่จะคล้ายๆกับตัว Explorer ที่เราเห็นนะครับทีนี้เราเซตอัพเรียบร้อยแล้วทีนี้เพื่อความใช้งานง่ายนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาท่านเปิดตัว Terminal ขึ้นมาในตัว VS Code เนี่ยท่านอาจจะต้องทำการ Active นะครับหรือว่าเปิดใช้งานตัวvirtual environment ทุกครั้งนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อความง่ายนะครับก็แนะนำว่าให้ทำตามนี้เลยก็ได้นะครับคลิกขวานะครับหรือจะกดตรงนี้ก็ได้พิมพ์ว่า main.py นะครับแบบนี้เมื่อท่านพิมพ์ไปแล้วเดี๋ยวผมซูมให้นิดนึงนะครับเพราะว่าจอผมมันใหญ่เนาะแล้วเวลาท่านดู YouTube มันก็อาจจะดูเล็กนะครับก็เข้าใจ นะครับทีนี้เมื่อท่านเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านทำการกด Ctrl แล้วก็ตัว J พร้อมกันครับคือโปรแกรมเนี่ยเขาตัวนี่นะครับเขาเรียกว่าตัว Terminal เนี่ยเขาจะฉลาดนะครับเขาจะไปทำการ Active ให้ท่านเลยนะถ้าหากว่ามันมีตัว Environment นะประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมเปิดด้วยแบตทีนี้ผมจะเปลี่ยนไปเป็น Command Prompt แล้วกันนะคิดว่าทุกคนน่าจะมี Command Prompt อยู่แล้วนะครับก็เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวผมปิดอันที่ผมไม่ได้ใช้ก่อนนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะข้างเครื่องหมายบวกข้างเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้นะแล้วก็เลือกได้เลยจะใช้อะไรทีนี้ผมจะเช็คนะครับว่าตอนนี้ Python เราอยู่ที่ไหนนะครับก็เหมือนเดิมครับ var python โอเคถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับก็จะทำการเคลียร์หรือกด Ctrl L ก็ได้นี่ครับมันจะได้ไม่รกอันนี้เราก็ปิดไปเลยเราไม่ได้ใช้ละโอเคครับนี่คือการ setting นะครับก็เป็นพื้นๆนะครับก็คิดว่าท่านน่าจะได้กันนะครับไม่น่าจะยากนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสร้างไฟล์ main.py ขึ้นมานะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ active ตัวนี้ให้อัตโนมัติเวลาเปิดตัว terminal ขึ้นมานะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องสร้างไฟล์ main.py ขึ้นมาก่อนเพื่อให้โปรแกรมเนี่ยมันไปตรวจจับว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ที่ไฟล์นามสกุลอะไรมันก็จะได้ไปทำการ active ให้เรานะครับเมื่อเราทำการ active แล้วหรือถ้ามันไม่ active ให้ก็ copy ไปครับตามนี้เลยโอเคทีนี้อันนี้คือในส่วนของการ set up นะครับเราต้องติดตั้งก่อนเนาะเราก็ copy มาเลยครับกดตรงนี้แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ enter ฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับก็กด Ctrl L อีกรอบนึงเพื่อทำการเคลียร์หน้าต่าง Terminal นะครับบางทีของท่านกับของผมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมปิดบางส่วนไปเพื่อเนี่ยบางทีมันอาจจะขึ้นตัวนี้เนาะแต่ว่าผมปิดไปนะเพื่อมันจะได้แบบกระทัดรัดจะได้ดูโคตรง่ายประมาณนี้ฮะโอเคเดี๋ยวขยายขึ้นนิดนึงทีนี้เราก็พร้อมใช้งานตัวMongo แล้วนะครับเพราะว่าเราจะเอาตัวเนี้ยใช้ในการจัดการข้อมูล Database แต่ณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มีตัวเซิร์ฟเวอร์ที่จะใช้ในการรันตัว Mongo ขึ้นมานะครับแน่นอนเรื่องนี้นะผมเตรียมไว้2แบบให้แล้วนะครับก็คือ1ท่านติดตั้งเองบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านด้วยโปรแกรม
นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ฟรีจากข่าวนะอันดับแรกเนี่ยผมจะพาใช้ตัวติดตั้งบนคอมไปก่อนนะครับเหตุผลทำไมผมต้องใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าจริงๆตัวอื่นมันก็มีเยอะแยะแหละแต่แค่ว่าผมอยากจะทำเป็นแบบ standalone นะครับก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งค้างไว้ตลอดแล้วให้มันรันทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะครับผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ก็คือมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดใช้งานหรือบางคนก็อาจใช้ท่า Docker ก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากทำอะไรให้มันยุ่งยากใช้โปรแกรมนี้เลยครับก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ทำการ next ไปได้เลยอันนี้ผมติดตั้งแล้วนะโอเคขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับท่านอาจจะพอจุดก่อนก็ได้นะรอจนกว่าติดตั้งเสร็จแล้วก็ค่อยทำขั้นตอนต่อไปเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ NMP นะครับตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็แนะนำนิดนึงนะครับตอนติดตั้งเนี่ยมันจะมีให้เราจริงๆไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับก็ next ยาวๆไปเลยมันก็จะได้แพทเทิร์นประมาณนี้แต่อาจจะไม่คล้ายกันหรอกของผมมันก็รัน2รัน3อะไรบ้างนะครับก็ ตามนั้นนะไม่อยากไปตั้งค่ามันมากนะครับเมื่อใช้งานได้แล้วนะครับแต่บางทีกรณีต้องบอกก่อนว่าบางทีอาจจะใช้งานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ข้ามไปทำตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะใช้ในกรณีที่แบบท่านอยากจะทำบนเครื่องไม่อยากใช้บนคลาวด์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็เรามาลองดูกันนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองนะ บอกตรงนะเดี๋ยวลองไปด้วยกันลองผิดลองถูกไปด้วยกันโอเคทีนี้เมื่อทุกอย่างรันหมดแล้วนะครับก็จริงๆเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะตัวเนี้ยจริงๆแล้วผมไปเจอมาผมจะเอามาใช้ในการทำตัว PHP นะครับกับตัวที่เป็นฐานข้อมูลที่เป็น SQL นะครับก็คือใช้ MariaDB ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรันเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับจริงหลักๆแค่2ตัวนี้แค่3ตัวนี้นะครับในการเขียน PHP แต่ว่าบังเอิญเจอมันมี MongoDB มาด้วยก็เลยจำได้ว่ามันมีตัวนี้อยู่นะครับแล้วหลักเราใช้แค่ตัวนี้นะครับใน EP นี้นะครับก็ไอ้พวกที่เหลือก็ช่างมันไปนะครับก็ทำการเปิดตัวนี้ขึ้นมาครับนี่ตัวรูปบ้านตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมาว่ามันขึ้นว่าอะไรเขาก็บอกว่าคุณกำลังหาตัว GUI ที่ใช้กับตัว MongoDB ใช่ไหมเขาบอกว่าไอ้ตัวโปรแกรมตัวเนี้ยมันไม่ได้มีการเอาตัว GUI ที่ใช้ในการดูข้อมูลใน MongoDB เนี่ยเข้ามาเลยแต่ว่าเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะก็คือตัว Rovo Mongo นะครับแบบฟรีนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Studio 3T นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าให้ไปใช้ตัว Studio 3T นะครับซึ่งแต่ก่อนอันนี้มันนานมากแล้วนะครับประมาณโปรแกรมตัวนี้จะประมาณช่วงพัฒนาล่าสุดก็น่าจะประมาณ2013 2023 22เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้เขามี2แพ็กเกจก็คือแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์ดังนั้นแล้วเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะแต่ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเขียนไว้ในบทความนะครับอันนี้คือจบไปแล้วนะครับเราจะมาดูในส่วนของตรงนี้กันก็คือ B2 ตัวก็คือ Data Gate DB Gate ตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งก็โหลดไปได้นะ นะครับใช้ได้ทั้ง2อันนะครับแต่แบบนี้จะใช้งานได้ง่ายกว่าแต่ว่ามันค่อนข้างจะโหลดนานหน่อยนะครับแต่ตัวนี้จะเบากว่าแต่ว่าในการใช้งานเนี่ยอาจจะค่อนข้างจะดูลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะครับก็จะเปิดให้ดูทั้ง2เคสเลยโอเคถ้าหากว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเปิดกันเราจะมาเปิดตัวนี้กันก่อนนะครับก็คือตัว Studio 3T นะครับเมื่อท่านทำการเปิดขึ้นมานะครับก็ต้องแบบรอเวลานิดนึงนะในการเปิดขึ้นมาเพราะมันใช้เวลาในการรันพอสมควรแต่ก็ไม่นานมากแต่ก็นานสำหรับผมถ้าเทียบกับโปรแกรมอื่นๆนะครับมันก็ยังไม่ stable เท่าไหร่หรือว่ายังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับแม้ขนาดเราพูดจนผมไม่รู้จะพูดอะไรมันยังไม่มาเลยรอสักครู่หนึ่งฮะนี่ก็จะได้มาหน้าลักษณะประมาณนี้นะครับก็ต่อมาทำไงต่อนะครับเราก็จะทำการจริงๆแล้วเนี่ยของท่านมันไม่ขึ้นแบบนี้หรอกนะครับผมจะทำการเปิดให้คล้ายๆกับของท่านเลยแล้วกันนะครับก็คือรีซูมนะครับตัวนี้นี่มันจะประมาณนี้เลยใช่ไหมนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ข้างบนเท่าไหร่ดังนั้นแล้วผมขอกลับไปใช้แบบฟรีตรงนี้ฮะแล้วก็
disable ไปเลยมันจะได้ไม่ต้องแจ้งไงถ้ามันหมดอายุก็หมดอายุไปเลยไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราจะใช้หลักๆกันก็แค่ตัว connect ครับทีเนี้ยเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้ในลักษณะที่เป็นตัว local เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่แบบบนคลาวด์เนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายมากเลยนะเขาก็จะมีอะไรต่างๆมาให้เรานะครับทีนี้ผมจะลอง new connect ดูก่อนนะครับทีนี้เราจะมาดูกันในส่วนของ Mongo เนื่องจากว่าเราคลิกตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรให้เราเลยแม้แต่นิดนะครับถ้างั้นแล้วผมจะมาคลิกที่ตรงนี้ครับมาดูก่อนนะตรงนี้ครับตัว edit mongo db.conf ตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาเลยน่าจะ default คือตัวnotepad นะครับทีนี้ผมมาดูก่อนว่ามันมีตั้งค่าอะไรบ้างที่แน่เนี่ยเรารู้แล้วว่า IP ของเราคืออะไรแล้วนี้ก็คือพอร์ตนะครับทีนี้ผมจะลองไปเสิร์ชดูนะครับว่า mongo db server local อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะเพราะผมยังไม่เคยลองลักษณะน่าจะประมาณนี้ในการเชื่อมต่อนะครับถ้างั้นแล้วผมก็จะทำการเปิดขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเวิร์กหรือเปล่านะผมจะลองดูก่อนแล้วผมก็จะแบบนี้ก่อนชื่อ standalone นะครับพอร์ตตัวนี้ผมลองเทสก่อนนะครับก็ถ้ามันเวิร์กก็ทำท่าผมได้เลยนะครับแล้วก็เซฟครับแล้วก็ลอง connect connect ได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมมารีแคปให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ขี้เกียจตัดต่อนะผมก็ขอไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับทีนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยให้มาที่ connect ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะลบอันนี้ทิ้งก่อนนะที่ผมทำเมื่อกี้นี้หรือถ้าใครได้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะโอเคทีนี้นะครับก็มาที่ new connection นะครับแล้วก็ทำการไปที่นับnotepad ที่เราเปิดขึ้นมานะครับถ้าไม่อยากพิมพ์ก็ copy มาครับตัวนี้ copy มาเลย Ctrl C นะครับแต่ก็จะมีแพทเทิร์นตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวพิมพ์ไปว่า mongo นะครับหรือว่าตัวนี้ครับพิมพ์ตามนี้เลยก็ได้ mongodb นะครับแล้วก็แพทเทิร์นของตัวโปรโตคอลนะครับมาดูกันนะครับ mongodb แพทเทิร์นโปรโตคอลตัวนี้แล้วก็วาง IP ลงไปครับแล้วก็ใส่พอร์ตนะครับก็คือใส่เครื่องหมายตัวนี้เครื่องหมายโคลอนนะครับแล้วก็พอร์ตวิธีดูพอร์ตก็คือดูตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ copy มาใส่เลยแล้วก็กด next ได้เลยฮะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะทีนี้ก็ตั้งชื่อนะครับผมขอตั้งชื่อเป็น local host แล้วกันจะได้แบบเข้าใจง่ายเนาะแล้วก็เซฟเลยครับเสร็จแล้วก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อ connect เราก็จะได้ข้อมูลพวกนี้แหละโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวที่เป็นlocal host ทีนี้เราจะมาเล่นกันต่ออีกตัวหนึ่งเนาะก็คือตัวในส่วนของที่เป็นตัวบนอีกตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้นะผมจะเปิดให้ดูผมจริงๆแล้วผมติดตั้งแล้วแหละผมก็จะทำการเปิดขึ้นมาแต่ว่าในตรงเนี้ยผมจะเอาไปใช้ในตัวในตัวในส่วนของที่เป็นคลาวด์ละกันเนาะโอเคทีนี้เราก็จะมาอันนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับในการใช้ตัว local host ก็ให้เลือกเอานะครับหรือใครจะทำพร้อมผมก็ได้แต่ผมทำให้ดู2เคสนะครับก็เอาไปลองเลือกใช้กันดูทีนี้ก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับลิงก์ตัวนี้แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยซึ่งเดี๋ยวผมจะสมัครใหม่เลยนะครับจริงๆแล้วผมมีอยู่แล้วแหละจริงๆเขามีให้ฟรีนะครับแต่น่าจะเป็นแค่หนึ่งเซสชั่นดังนั้นแล้วผมก็จะทำการสมัครใหม่ครับก็เป็นเมลนี้ละกันแล้วก็เมื่อท่านทำการเลือกเมลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ติ๊ก accept แล้วก็ submit เลยจากนั้นรอสักครู่หนึ่งโอเคครับแค่นี้เองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายมากโอเคทีนี้เราจะมาทำยังไงกันต่อที
ทีนี้ก็แนะนำว่าให้มาดูในส่วนของตัว Database ตรงนี้ฮะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็ทำการปิดไปได้เลยนะเพราะว่าเราจะสร้างลักษณะตัว Database ขึ้นมานะครับผมคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะฟรีคิดได้แค่ตัว1 Database หรือว่า1ตัวเขาเรียกว่า Cluster นะครับมันจะเป็น Cluster น่าจะได้แค่1 Cluster ดังนั้นแล้วเนี่ย1 Database ต่อ1 Cluster เท่านั้นนะครับแล้วก็มีเราไปดูรายละเอียดก็ได้นะตรงบินตรงนี้ผมไปดูก่อนว่ามันมีบอกไหม pricing เดี๋ยวให้ดูนะในส่วนของคลาวว่ามันต่างกับตัว local ยังไงเดี๋ยวผมให้ดู pricing ก่อนคือจะได้เป็นจุดพิจารณาว่าเผื่อท่านจะเอาไปใช้อะไรในอนาคตเนาะจะได้รู้ทีนี้เนี่ยเขาจะมีฟรีตรงนี้มันน่าจะอันไหนเนาะนะครับก็นั่นแหละนะที่ฟรีผมคิดว่าประมาณนี้นะครับก็คือฟรีอันนี้คือฟรีนะครับแล้วก็ได้ไม่เกิน5ที่เก็บประมาณ5นะครับ5 solid แล้วก็แรมเนี่ยแชร์กันนะครับแบบฟรีเนี่ยแชร์กันผมไม่รู้แรมเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นแบบแชร์นะครับแต่ถ้าเสียตังค์เนี่ยมันก็จะมีแบบของใครของมันเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่คิดว่าในการทดลองใช้งานเนี่ยนะครับพื้นฐานเนี่ย5 G ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับก็ไปเมเนจเอาว่าเราต้องการให้ข้อมูลประมาณไหนนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนที่อธิบายเพิ่มนะครับเรามาทำการสร้างกันเลยนะครับก็กด build เลยครับแล้วก็ทำการเลือกฟรีนะครับมันจะมีแบบเสียตังค์นะเป็นรายชั่วโมงนะครับตาม1 ล้านการอ่านจะเสียอยู่ที่เท่านี้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองก็แล้วแต่นะอยากจะเงินแต่มันมีของฟรีใช้ไปเถอะนะครับแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ไทยที่สุดก็คือสิงคโปร์นั่นเองนะครับอินเดียก็อยู่ไกลเกินนะก็แนะนำว่าสิงคโปร์นี่แหละใกล้สุดละหรือใครอยากจะไปญี่ปุ่นก็ได้นะแต่ถ้าหน่วงมาก็จะไม่ได้นะครับก็เราเล่นนะเลือกสิงคโปร์แหละโอเคทีนี้คัสเตอร์เนี่ยตั้งชื่อได้เลยนะจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับก็พยายามตั้งชื่อให้มันที่เราจะไปใช้งานนะผมอาจจะตั้งชื่อว่าVK cluster ประมาณนี้แล้วกันคิดว่าน่าจะได้แล้วนะก็ขี้เกียจได้เลยครับแล้วก็ทำการเลือกนะครับเพื่อ verify ก็อันนี้เขาให้ผมเลือกเป็นบันไดนะครับก็ดู verify ดีๆนะครับมันไม่เหมือนกันนะแต่ละคนทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงเนี้ยก็จะเป็นรหัสผ่านที่คุณอาจจะต้องเก็บไว้หรือตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับก็แนะนำว่าตรงเนี้ยสำคัญนะครับก็ตั้งรหัสผ่านก็จำให้ได้ด้วยนะผมมาตั้งแบบง่ายๆก่อนนะครับใครจะเอาไปไม่เป็นไรครับแต่ผมจะมาทำการออโต้เจเนเรตใหม่นะไม่ต้องไปซีเรียสนะใครจะมาใช้ของผมฟรีมันเป็นไปไม่ได้นะแล้วก็ทำการ create user เลยครับโอเคเขาบอกว่ารหัสผ่านเนี่ยมันอ่อนเกินไปนะก็จะตั้งดีๆเลยแล้วกันเอาเป็นให้มันออโต้ให้แล้วกันแล้วผมจะ copy เก็บไว้นะครับก็ตั้งขึ้นมาเลยเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานทีนี้ก็ในส่วนของตัวนะครับ entity ตัวนี้นะครับ UIP address ตัวนี้นะครับก็ทำการกด add my current my current IP address นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีค่านี้ให้อยู่ละหรือถ้าจะ make sure ก็ลบไปก่อนก็ได้นะแล้วก็ทำการ add ใหม่โอเคเพื่อเป็นการ make sure ดังนั้นแล้วท่านใช้เน็ตอะไรนะครับก็ใช้เน็ตอันนั้นเชื่อมต่อนะครับเช่นใช้เน็ตบ้านก็ใช้เน็ตบ้านเชื่อมต่อไม่ใช่ว่าใช้เน็ตบ้านแล้วอยากจะเชื่อมต่อด้วยเน็ตมือถืออันเนี้ยจะต้องมาระวังละนะครับว่าอาจจะเข้าไม่ถึงตัวนี้แล้วนะครับก็ระวังไว้แล้วก็กด finish เลยนะครับแล้วก็กดคลิกตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเปิดไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ go overview เลยแล้วก็ปิดไปครับจบพร้อมใช้งานแล้วนะครับแค่นี้เองเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะผมลืมวางไว้ก่อนฝากไว้ก่อนโอเคนะครับทีนี้ก็เราจะมาทำการสร้างตัวนี้ขึ้นมาครับก็คือ Data ขึ้นมาตอนนี้เรามีแค่ Data เรามีแค่เหมือนกับบ้านเปล่าๆแต่ว่ายังไม่มีตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับก็จะมาทำการสร้างกันก็เลือก add data ครับแล้วก็เอารหัสผมหายไปเดี๋ยวผมต้องวางไว้ฝากไว้ในนี้แล้วกันเดี๋ยวเผื่อจะลืมนะครับก็ทำการ create database นะครับ on Atlas เลยนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็ทำการสร้างตัว database ของจริงอันนี้จะเป็นชื่อของเราเลยนะครับ
เมื่อกี้เนี่ยคือ cluster แต่อันเนี้ยคือชื่อ database ก็ตั้งไปเรื่อยๆนะครับว่าเอาเป็นชื่อเราก็ได้นะเพราะมันเป็นของส่วนตัวเราอะเนาะประมาณแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น collection ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับตารางนะครับมองง่ายๆเป็นเหมือนตารางเลยตารางว่าจะเก็บอะไรเก็บ user อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ขอตั้งชื่อว่าเป็น user ก่อนแล้วกันuser มี s ใช้พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กก็แล้วแต่โอเคแค่นี้ฮะแล้วก็เราจะมาทำการใส่ข้อมูลกันไปก่อนแล้วกันนะเบื้องต้นประมาณนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลตามเขียนตามผมก็ได้นะ name เท่ากับอันนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในฟิลนะครับไอตัวนี้จะเป็นฟิลที่อยู่ในตารางของ user ส่วนนี้จะคือเป็น row หรือว่าเป็น value ที่อยู่ในฟิลของฐานข้อมูลตัวนี้เดี๋ยวจะสร้างให้ดูนะครับว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงก็จริงแล้วเขามีให้อันนี้ให้ด้วยนะไม่ต้องเขียนเองนะฮะก็คือใช้ Data ของเขาก็ได้ก็ทำการโชว์มีนะครับตรงนี้ได้เลยเพื่อที่จะใช้ข้อมูลของเขานะครับในลักษณะประมาณนี้แต่ว่ามันเยอะไปนะผมเอาแบบง่ายๆดีกว่าเขียนเองดีกว่านะครับ name เท่ากับแล้วก็ชื่อของคุณเลยก็ได้ชื่อใครก็ได้นะแค่คนเดียวพอแล้วก็ทำการ create ได้เลยครับรอสักครู่หนึ่งนี่ครับแล้วก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูลเห็นไหมเราจะมีข้อมูลตัวนี้ละนี่ครับข้อมูลตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาอันนี้คือข้อมูลที่เรากรอกเมื่อกี้นี้เลยแล้วก็แก้ไขอะไรได้ตามปกตินะครับลักษณะแบบนี้โอเคทีนี้นะครับเราจะมาทำการเอาข้อมูลตรงเนี้ยเวลาการทำงานจริงเนี่ยเราจะไม่มาเปิดเสียเวลาเปิดหน้าเว็บหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเราเสียเวลาเปิดหน้าเว็บเราจะโหลดโปรแกรมพวกนี้มาทำไมใช่ปะดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำการเอาตัวเนี้ยนะครับมาเชื่อมกับโปรแกรมพวกนี้แหละซึ่งแน่นอนว่าผมจะใช้โปรแกรมนี้นะโปรแกรมอันที่2เนี่ยในการเชื่อมตัวข่าวแล้วกันจะได้แยกกันโอเคทีนี้เราก็จะมากลับไปที่หน้านี้ฮะ database ก่อนรอสักครู่หนึ่งเลือกตัวนี้ครับ browse collections รอสักครู่หนึ่งครับก็มาหน้าเดิมเนาะเดี๋ยวกลับไปก่อนเดี๋ยวนะจำไม่ได้นะจำไม่ได้โอเคมาที่ตัว connect ครับโทษทีนะ connect ก็จะขึ้นแบบนี้ละแล้วก็เลือก driver ฮะแล้วก็เปลี่ยนนะว่าเราจะเชื่อมด้วยอะไรก็คือ Python นะครับเวอร์ชันอะไรก็ใหม่ไปก็ไม่ดีนะเอาสักประมาณนี้ละกันนะครับจริงๆแล้วก็เขาแนะนำว่าเอา3.12 กำลังดีนะครับแต่ว่าผมเอาสักตรงนี้ละกันนะช่วงกลางๆกำลังดีเพราะว่าผมน่าจะใช้ Python อันนี้ก็ไปดูว่าท่านใช้Python เวอร์ชันอะไรนะครับแต่ก็เราไม่ได้สนใจนะที่เราสนใจก็คือตัวนี้ฮะอันนี้ไว้ก่อนยังไม่ได้เขียนโค้ดเราจะมาเชื่อมกันก่อน copy ไปครับแล้วเอาไปทำ copy ไปนะกดตรงนี้ก็ได้make sure ก่อน copy ไปก่อนแล้วก็ทำการกดบวกตรงนี้ฮะแล้วก็เลือกเป็น MongoDB จากนั้นท่านก็ติ๊กตรงเป็นนี่ครับ use database URL แล้วก็ทำการวางได้เลยเห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าถ้าหากว่ามันมาจากตัวที่ไม่ใช่ local เนี่ยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีการบวก srb ตัวนี้ขึ้นมาตามด้วยรหัสผ่านซึ่งผมเก็บไว้ละตรงนี้นะครับรหัสผ่านก็ของใครของมันนะไม่ต้องเอาตามผมเพราะว่าเริ่มมาผมไม่รู้นะเพราะว่าผมจะหลังจากทำคลิปเสร็จแล้วผมจะทำการ delete มันทิ้งต้องบอกไว้ก่อนเนาะโอเคทีนี้เราจะทำการจริงๆเทสก่อนก็ได้นะว่าเป็นยังไงบ้าง connect ได้ไหมเรียบร้อยครับ connect ได้ก็ทำการเซฟก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันหายไปนะแนะนำว่าให้เซฟก่อนมันจะได้มาอยู่ตรงนี้ของเราจริงๆแล้วเราน่าจะเปลี่ยนชื่อได้นะเดี๋ยวเราค่อยไปลองดูแต่ตอนนี้เรา connect ก่อนเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแค่นี้นะครับก็ปิดไปเลยนะครับก็จะได้ลักษณะตรงนี้มาแล้วคล้ายๆกันกับตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าไอตัวที่เป็น local ของเราเนี่ยเรายังไม่ได้มีการเขาเรียกว่าสร้างนะครับตัว database ขึ้นมาจริงๆแล้วก็สร้างได้นะครับตรงนี้แล้วก็ add database เหมือนกันได้เลยเช่น vk 18k เห็นไหมครับก็กดโอเคทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้างในอีกนะครับมันก็จะมีตัว collection นะหรือ username แต่ตรงเนี้ยคือมันจะแตกต่างกันเห็นไหมครับอันเนี้ยจะอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะแต่อันเนี้ยเราจะต้องทำการกดตรงนี้บวกขึ้นมาแล้วก็มาเลือกที่ collection
แต่เนื่องจากเรายังไม่มีคอลเลกชันนะเห็นไหมครับว่าชื่อคอลเลกชันเนี่ยเหมือนกันเลยแต่แค่ว่าลักษณะการแสดงต่างกันเราก็ทำการเพิ่มคอลเลกชันได้ครับก็คือทำการ add collection แล้วก็รอสักครู่หนึ่งทีนี้ผมมาตั้งชื่อว่าเหมือนกันเลยนะ user แค่นี้เองครับแล้วเราจะทำการอันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่ใจก็สร้างไปก่อนแล้วกันแค่นี้พอยังไม่มีข้อมูลเทสเห็นไหมครับเหมือนกันละนี่โอเคทีนี้ผมจะเข้าไปที่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับมันก็จะมีข้อมูลเหมือนที่เราเห็นในหน้าเว็บเลยนะครับตรงนี้ขึ้นมาให้เราใช้งานตรงนี้ก็เหมือนกันแต่ตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลผมจะทำการ insert ข้อมูลก่อนแล้วกันนะผมจะใช้เป็นเหมือนกันเลย name vr vk 8k แล้วก็ทำการจริงๆแล้วเรา format ได้นะนี่ตัวความสวยงามนะแล้วก็ add เลยครับจริงๆมันจะมี2แบบก็คือ add แล้วก็จะปิดหน้านี้ไปกับ add แล้วก็จะมาหน้านี้เพื่อเพิ่มต่อไปได้แต่เราจะเพิ่มแล้วก็หายไปเลยนี่ครับมาละวิธีการนะครับก็ถ้าหากว่าท่านต้องการจะรีเฟรชก็กด Ctrl R ได้เลยนะนี่ครับแล้วก็ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ว่าอาจจะอยากให้เป็นมุมมองของเจสันหรือเป็นมุมมองของเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับข้างบนนี้นะครับหรือเป็นมุมมองของ Table นะครับหรือว่าเป็นตารางแบบนี้จะได้ดูง่ายเห็นไหมครับว่าข้อมูลคล้ายกันเลยเห็นไหมนี่นะครับก็ไปเลือกเอาว่าชอบแบบไหนส่วนตัวก็ชอบแบบนี้นะแต่แบบนี้มันช้านะบางหลังเดี๋ยวผมจะพยายามปรับตรงนี้ให้ชินก็อยากจะไปใช้แบบนี้เหมือนกันทีนี้ตรงนี้ถ้าจะเพิ่มข้อมูลก็เพิ่มได้จากที่ตรงแอดตรงนี้นะครับว่าจะเพิ่มคอลัมน์อะไรเข้าไปอันนี้คือเพิ่มคอลัมน์นะขออภัยถ้าจะเพิ่มข้อมูลผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้ก็ยังใหม่กับตรงนี้อยู่นะครับเพิ่งเจอมาเมื่อวานนี้เดี๋ยวดูก่อนนี่นะครับก็เพิ่มได้นะครับโดยคลิกขวานะครับแล้วก็ทำการ add JSON document ท่านก็เพิ่มไปได้เลยก็เป็น name ชื่อเดิมได้นะผมก็จะเป็นชื่อเดิมแล้วกันชื่อใหม่แล้วกัน19แล้วกัน19k ไปเลยนี่นะครับมาแล้วแต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้ออโต้ให้นะครับก็ไม่เวิร์กนะครับคิดว่าไม่เวิร์กก็เดี๋ยวลบก่อนนะครับวิธีการลบก็ลบง่ายๆเลยนะครับก็ ง่ายตรงไหนเนาะน่าจะกด delete ได้เลยไหมไม่ได้นะครับผมยังใหม่อยู่นะครับส่วนใหญ่ผมจะไปใช้ตัวเมื่อกี้นี่ไงเจอแล้วนะครับก็คือ Ctrl delete นะก็กดตรงนี้ได้เลยเพื่อลบแถวผมจะเพิ่มใหม่ผมต้องเพิ่มเป็นแถวเดียวnew row เหรอตรงนี้มันไม่ออโต้ให้นะครับมันไม่ออโต้ให้ก็ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่นะครับสู้แบบนี้ไม่ได้เนาะแบบนี้คือมันออโต้ให้เลยนะเราเพิ่มแค่ฟิลเดียวมันก็จะออโต้ตัวนี้ให้นะครับก็คิดว่ามันน่าจะมีแหละแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะเสียเวลานะครับก็จะประมาณนี้เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับตรงนี้นี่ครับแล้วก็รีเฟรชเปิดใหม่เปิดใหม่ก่อนมันต้องเซฟด้วยนะครับทุกครั้งที่กรรมการแก้ไขต้องกด Ctrl S แล้วก็กดโอเคฮะตืดโอเคครับข้อมูลมาแล้วทีนี้เราจะไปเช็คกันในส่วนของตัวอันนี้คือบนคลาวนะก็จะมาดูกันในส่วนของข้อมูลตรงนี้เราก็จะไปที่ browse collection นะดูที่ว่าข้อมูลเปลี่ยนแปลงไหมเห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนเป็นตัว S ตัวนี้แล้วคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ไปเอาเลือกดูนะครับว่าอยากได้ตัวไหนนะครับโอเคทีนี้ผมก็คิดว่าเพื่อความง่ายของทุกคนนะครับผมว่าผมใช้บนคลาวด์ดีกว่าถ้างั้นแล้วผมจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ยังใช้ไม่เป็นเท่าไหร่ก็ขออนุญาตมูฟมาที่ตัวนี้ฮะแล้วก็ทำการ connect ใหม่ฮะก็จะไป connect ในส่วนของตัวบนคลาวด์นะครับก็จะไปเอาที่เหมือนเดิมฮะตัวนี้แล้วก็ connect ฮะเหมือนเดิมอันนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้นะเราสนใจแค่ตรงนี้แล้วก็วางครับแล้วก็อย่าลืมรหัสผ่านนะรหัสผ่านสำคัญนะครับก็จำไว้แล้วก็เก็บไว้นะครับอย่าให้หลุดเด็ดขาด
โอเครอสักครู่หนึ่งเขาทำการ connect เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรตรงนี้เปลี่ยนชื่อได้นะก็คือ vk server second นะครับเพราะผมมี2 อันแล้วนะก็จะทำเป็น second ไว้แล้วก็ connect เลยครับแค่นี้จบได้ละนี่นะครับเอาใช้งานตรงนี้ดีกว่าโอเคครับประมาณนี้นะในส่วนของตัวนี้ก็ไปเลือกเอาว่าชอบแบบไหนแต่ผมว่าแบบนี้ก็ใช้งานได้ง่ายดีโอเคนะครับปิดเรียบร้อยแล้วต่อไปนะไม่ได้พูดนะ โอเคนะครับแล้วก็ปิดไปที่เราไม่ได้ใช้กันแล้วนะอันนี้ก็ปิดไปเราจะมาดูในบทความกันต่อเนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ยเรามีการสร้างนะครับแล้วก็อัปเดตแล้วก็ลบอะไรพวกเนี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับจบในที่ตรงนี้ละจริงๆมันก็ใช้งานได้แหละแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ในการเขียนบน Python ใช่ปะเราก็จำเป็นจะต้องติดตั้งไลบรารีซึ่งเราติดตั้งไปแล้วก็คือไลบรารีตัว Mongo ตัวนี้เราจะทำการเชื่อมต่อตัว Mongo ขึ้นก่อนนะครับโดยสร้างไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาครับก็ copy ไปเลยนะครับแล้วก็คลิกขวาครับ new แล้วก็วางเลยเหมือนเดิมครับโค้ดเนี่ยผมทำการทำไว้ละ copy มาได้เลยนะกดมุมขวาตัวนี้แล้วก็วางฮะทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้ local host เดี๋ยวผมจะลองแบบ local host ก่อนนะครับ local host ก่อนนะเพราะว่าเราก็ทำการเชื่อมทั้ง2เส้นไว้ละนะครับเส้น cloud แล้วก็เส้นที่เป็น local host จริงเราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะก็คือเราก็ตั้งเป็น local host นะครับลักษณะแบบนี้กับอีกตัวหนึ่งก็คือ client ที่เป็นcloud นะครับประมาณนี้ผมเขียนน่าจะเขียนถูกแหละโอเคแล้วก็อันนี้เมื่อกี้ผมเผลอกดผิดนะครับก็อยู่ไปก่อนนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนก็คือส่วนตรงนี้กับส่วนตรงนี้ซึ่งแน่นอนเนี่ยไอ้ local host ของเรามันไม่มีรหัสอะไรใช่ปะนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเซตอัพอะไรแต่ว่าบนคลาวเนี่ยผมเขียนผิดปะผมเช็คก่อนนะบนคลาวคำว่าคลาวจะถูกแหละถ้าผิดยังไงขออภัยด้วยนะโอเคทีนี้นะครับเราก็สร้างไคแอนตัวหนึ่งขึ้นมาเพราะผมไม่อยากจะไปเปลี่ยนโค้ดข้างล่างนะไคแอนขึ้นมาเพื่อใช้ในการสลับว่าเราจะใช้ตัว local หรือว่าใช้ตัว cloud นะก็เดี๋ยวเอาเป็น local ก่อนลักษณะแบบนี้เห็นไว้ประมาณนี้นะเพิ่มเติมนะครับจริงแล้วไม่ต้องทำก็ได้นะท่านจะใช้ไคแอนตัวเดียวแล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้แต่ว่าผมจะทำให้ดูเฉยๆเนาะทีนี้เหมือนเดิมครับก็ในส่วนของตัว cloud เนี่ยคุณจะต้องไปเอาตัว URL ครับหรือว่า URI นะครับมานะครับซึ่งเราก็มีอยู่แล้วแหละนะวิธีการไม่ต้องเปิดเว็บไซต์ก็ได้นะครับก็มาที่ connect นะครับแล้วก็ลอง edit ดูนะครับว่ามันมีอะไรมาให้เราไหมexport เดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ tool อันนี้น่าจะอันนี้ครับโอเคเราจะ copy มาเนี่ยกันแค่ในส่วนของตัวนี้ก็พอนะครับตัวนี้ก็พอแต่ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับไปเว็บดีกว่าไปที่ Mongo ดีกว่าเพื่อความชัวร์คลิปนี้เท่าไหร่ละครึ่ง30 นาทีละนะครับก็นานหน่อยนะก็ค่อยๆไปกันโอเคไซน์อินนะผมก็แปลกใจว่าเมื่อกี้เพิ่งเข้าสู่ระบบแค่ปิดไปแป๊บเดียวเองมันแค่หมดอายุละก็ถ้ามันขึ้นแบบนี้มาก็ทำแบบสอบถามอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมก็มั่วๆไปก่อนนะครับขออภัยด้วยเพื่อความรวดเร็วเนาะโอเคนะครับเราก็จะมาคอนเนคกันฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับ Copy ตรงนี้มาแล้วเอาไปวางได้เลยนะครับเหมือนเดิมพาสเวิร์ดนะครับก็มาใส่ปิดไปแล้วด้วยเปิดได้ใหม่นี่คือข้อดีของโน้ตแพดทุกวันนี้นะครับหายแล้วนะหายแล้วผมกลับไปที่ตัวนะครับก็ไม่ระวังเองเนาะนี่แหละครับเหตุผลที่ผมบอกว่ามันสำคัญมาก
โอเคครับก็มาผมไปแก้ไขก่อนมันมีให้ผมใช้อะไรบ้างตืดนี่อ่ะนี่ครับรหัสผ่านผมมาละแล้วก็อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วปิดป้ายไปวางได้เลยฮะพอร์ตก็ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนหรือยังไงผมปิดไปก่อนแล้วกันเพราะมันน่าจะเป็นบนคลาวด์ไม่ได้ระบุพอร์ตนะโอเคทีนี้แน่นอนครับว่าตัว Database เนี่ยของเราเนี่ยข้อดีเนี่ยมันเหมือนกันนะเนาะเวลาทำการสวิตช์เนี่ยมันก็เลยง่ายใช่ไหมครับอันนี้คือ Database นะนี่ตรงนี้คือ Database ส่วนนี้คือ Collection นะโอเคเราจะไปที่ Database ตัวนี้กันก่อนเราก็จะไปพิมพ์ว่า vk 18k นะครับ Database ของเราเนี่ยชื่อว่า user มี s ไหม make sure ก่อนมี s ทั้ง2ตัวโอเคทีนี้ผมก็จะทำการปริ้นก่อนคือถ้ามันได้เนี่ยมันก็จะถ้ามันได้แสดงว่ามันไม่เออร์เลอร์มันก็จะต้องมีข้อมูลอะไรตรงนี้มานะครับก็ทำการปิดเทอร์มินอลนะครับ make sure นะแล้วก็กด Ctrl J ขึ้นมาอันนี้แบสผมไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ผมใช้คอมมานด์นี้แหละคอมมานด์พร้อมนะครับหรือว่า cmd โอเคนี้เราจะทำการใช้คำสั่ง python แล้วก็ database นะครับตัวนี้ enter ฮะถ้าขึ้นลักษณะประมาณนี้แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะในส่วนของตัว local นะต่อไปเราจะเปลี่ยนไปเป็นบนคลาวด์กันบ้างสิว่ามันเป็นยังไงนะมันรันได้ไหมหรือว่า error เหมือนเดิมครับ python database py โอเครันได้เหมือนกันนะครับรันได้เหมือนกันถ้ามันรันไม่ได้มันจะเป็นยังไงผมจะลองลบตัว y ทิ้งนะแล้วก็ลองรันดูแล้วก็ยังรันได้อยู่เหรอโอเคมันน่าจะไม่มีผลมากนะครับหรือรหัสผิดนะผมจะลองลบตัว a ทิ้งนะแล้วก็ลองรันฮะโอเคก็ยังรันได้อยู่มันน่าจะยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับมันก็เลยน่าจะรันได้แหละผมคิดว่าเคสนั้นแหละนะครับโอเคทีนี้ผมจะลองใช้คำสั่งนะครับไฟล์นะครับไฟล์ก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลทั้งหมดดูนะครับแบบนี้แล้วก็ลองรันนะข้อมูลมาลักษณะตรงนี้นะครับก็ต้องทำการเปลี่ยนเป็น JSON หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันคิดว่าน่าจะมาแหละนะครับโอเคเมื่อเราเทสเดี๋ยวผมไปดูโค้ดดีกว่าผมลืมไปว่าตัวเองมีโค้ดโอเคนะครับเราจะมาลองใช้ตัวนี้กันนะครับ insert one ดีกว่าไฟล์ one เพื่อหาข้อมูลตัวเดียวpayload ก็คือตัวนี้เนาะกับรันนะไม่มีนะครับเขาบอกว่ามันไม่มีใน name เรากลับไปดูกันมันเป็นตัว s นะครับมันเป็นตัว s แล้วนะครับมันมีตัว s เพิ่มโอเคมาแล้วนะครับใช้งานได้แล้วถ้าสมมุติว่าผมใส่รหัสมั่วล่ะรหัสลบตัว a ทิ้งไปมันยังจะรันได้ไหมถ้างั้น error นะครับตรงนี้นะนี่คือ error แล้วนะครับแสดงว่ามีอะไรผิดพลาดนี่คือ error ที่จะเจอนะครับเทสให้ดูดังนั้นแล้วก็เคสที่ถูกต้องก็คือต้องเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชื่อที่คุณกรอกเข้าไปนั่นนะครับนะครับก็ใช้ตัวไหนก็ได้นะซึ่งผมมีข้อมูลตัวเดียวก็เลยใช้ตัวนี้ได้แค่ตัวเดียวโอเคนะครับก็พร้อมใช้งานแล้วถ้าเป็น local host ล่ะเราจะเจอไหมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับรันเจอนะครับเร็วกว่าด้วยนะเพราะว่ามันเป็น local host ไงมันก็เลยเร็วเราจะเปิดใหม่ทำไมเราก็มีอยู่แล้วเห็นไหมครับก็เจอละโอเคประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่เขียนโค้ดกันในนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนของการเชื่อมต่อนะครับทีนี้เราจะมาสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับก็คือ app.py เพื่อที่จะใช้ในการรันไม่ต้องแอปหรอกผมเปลี่ยนจากเมนเป็นแอปแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องสร้างใหม่แล้วก็วางโค้ดข้างในนี้ได้เลยนะตรงนี้นะนี่ copy ตรงนี้มาครับเรียบร้อยทีนี้
ในส่วนของตัวแรกที่จะมาดูกันนะครับก็คือการเพิ่มข้อมูลลงไปในตัว collection ซึ่ง collection ปัจจุบันของเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ user นะครับถ้าอนาคตมันมีมากกว่านั้นน่ะเดี๋ยวผมค่อยลองเทสให้ดูก็ได้นะผมลองกรณีธรรมดาก่อนคือถ้าหากว่ามันมีแค่เนี้ยแค่ user เนี่ยผมก็จะทำการสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า payload ขึ้นมาเก็บข้อมูลที่เป็น dictionary ขึ้นมาโดย name จะเป็น field นะครับแล้วก็ local location เนี่ยจะเป็น field เหมือนกันซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูตรงนี้นะครับเราจะไม่เห็นว่ามันมี field collection เห็นไหมครับ field collection เห็นไหมครับไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแยกก่อนว่าผมจะใช้อะไรผมขออนุญาตใช้ local host นะครับเพื่อความเร็วนะจริงๆแล้วมันเหมือนกันแหละจะใช้ local host หรือตัวคลาวก็ได้นะแต่ผมต้องการความเร็วก็เลยใช้ตัว local host นั่นเองโอเคแต่สังเกตว่ามันไม่มีตัว location นะครับคือถ้าเราเพิ่มถ้าหากว่าเป็นท่าที่เป็นแบบ SQL เนี่ยถ้าหากว่าเราเพิ่มเข้าไปเนี่ยerror แน่นอนเพราะว่าเขาจะแจ้งว่ามันไม่มีฟิลนี้นะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าบองโกไม่ใช่แบบนั้นเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงก็รันเลยครับเหมือนเดิมก็คือ Python app.py ฮะ enter ครับนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้ไม่errorนะครับแต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็อาจจะปริ้นหน่อยก็ได้นะแต่ว่าเราทำการเพิ่มข้อมูลลงไปแล้วเราจะไม่เพิ่มซ้ำเราจะไปดูข้อมูลกันว่าข้อมูลเป็นยังไงปัจจุบันเราอยู่ local host นะนี้เราปิดไปก่อนเพื่อการสับสนแล้วก็ยุบไปเลยทีนี้วิธีการเอาข้อมูลออกมานะครับท่านก็สามารถทำการเนี่ยกด Ctrl Enter ตรงนี้ได้เพื่อให้มันเสิร์ชใหม่หรือจะกด Ctrl R ก็ได้เห็นไหมมาแล้วครับ location ตัวนี้ฟิลของท่านมาเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่ามงโกเขาฉลาดเพียงพอฮะเวลาเขาจะเอาข้อมูลมาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มอัตโนมัติเลยถ้ามีฟิลใหม่ก็จะเพิ่มใหม่อัตโนมัติดังนั้นแล้วเนี่ยด้วยความอัจฉริยะของมันเนี่ยคนเขียนโปรแกรมก็ต้องรู้ด้วยว่ามันมีฟิลอะไรแล้วอยู่บ้างไม่ใช่ว่าโลเคชันธรรมดาแล้วจะไปเพิ่มในอนาคตเป็นโลเคชันมี s หรือบางคนเป็นโลเคชันเหมือนกันแหละแต่เปลี่ยนเป็นโลคอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมานั่งคุยนะครับก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าคุณใส่ฟิลเข้าไปเพิ่มเติมเนี่ยมันเปลืองมากไหมนะครับบางทีชื่อฟิลเนี่ยข้อมูลที่เก็บเหมือนกันน่ะแต่ว่ามันมีเหมือนกัน5 อันเนี่ยนะครับมันก็เกินไปนะครับแบบนั้นนะข้อมูลมันก็จะเยอะเกินไปนะครับก็ต้องมาดีไซน์ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับแค่นี้เองในการ insert ข้อมูลนะครับแค่จริงแล้วมันแค่โค้ดเดียวแหละนะแต่ว่าผมก็อยากแยกให้ดูง่ายๆเนี่ยแค่นี้ก็ใช้งานได้ละนะครับโอเคทีนี้ส่วนต่อมาก็คือเราทำการสร้างข้อมูลขึ้นมาได้ละต่อไปครับเราจะต้องทำการอ่านข้อมูลซึ่งผมก็พาใช้ไปแล้วแหละนะก็คือตัวไฟล์ 1นะครับก็ copy มาแล้วผมจะทำการแทนที่ตรงนี้เลยนะค่อยๆเทสไปให้ดูทีละส่วนอันนี้มีการ import เข้ามาแล้วนะเราจะไม่ import เพิ่มเซฟครับให้เรียบร้อยแล้วก็รันเหมือนเดิมฮะไม่มีนะครับหาไม่มาเพราะอะไรแล้วก็ไปดูกันนะครับเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ได้ปริ้นนั่นเองนะครับปริ้นผมจะปริ้นทั้ง2 อันนะก็คือผมจะมีการไฟล์2 แบบก็คือไฟล์แบบวันกับไฟล์แบบธรรมดานะครับไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปข้างในเราจะมาดูความแตกต่างกันนะว่ามันจะเป็นยังไงปั๊บนะครับแล้วก็เคลียร์แล้วก็รันเห็นไหมครับถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาจะวางให้ดูเห็นไหมครับมันจะมีข้อมูลก้อนหนึ่งนะครับก้อนหนึ่งเดี๋ยวนะโทษทีมันจะมีข้อมูลที่เป็นก้อนตัวนี้โอเคผมขอโทษฮะเนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันออกมาแค่ก้อนที่เป็นก้อนวันแต่ว่าก้อนไฟล์มันไม่มา in resource นะครับ print i ปั๊บเคลียร์ก่อนปึ๊บจริงด้วยนะเห็นไหมนะครับก็จะข้อมูลจะออกมาละคือเราต้อง for นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับหรือถ้าไม่อยากเขียนยาวนะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับก็คือทำเป็นอย่างนี้ฮะก็คือนี่ for ใน list ไปเลยมันออกมาเป็น list ให้เรานี่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ก้อนข้อมูลมาละใช้ได้2 ท่านะครับเรียบร้อยในการไฟล์เดี๋ยวผมค่อยกลับไปแก้โค้ดให้แต่เพราะผมไม่ได้เพิ่มตัวนี้เข้าไปนะปริ้นโอเค
ต่อมาครับมาลุยกันต่อยังไม่จบนะครับก็จะมีอัปเดตวันก็คือจะเป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับดูคอนเซปต์ก็ได้นะก็คือจะได้ไม่ต้องรันโค้ดให้ดูนะน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็จะมีการอัปเดตอันนี้ต้องบอกว่าโทษตรงนี้นะครับวันเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่รีเทิร์นออกมาใช่ไหมส่วน insert เนี่ยมันก็ไม่ได้มีข้อมูลพวกนี้มาหรอกผมก็เลยไม่ได้เก็บตัวแปรลับมันไว้นะครับหรือใครจะลองปริ้นดูก็ได้เก็บตัวแปรลับตรงนี้ไว้แล้วก็ลองปริ้นดูก็ได้ว่าข้อมูลมันคืออะไรเผื่ออยากจะเอาไป handle นะครับโอเคเรามาต่อกันในส่วนของตัวอัปเดตวันนะครับก็จะมีการมันจะมีอยู่2พารามิเตอร์หลักๆนะครับถ้าหากว่าดูให้ดีนะครับอันนี้คือพารามิเตอร์ที่1อันนี้คือพารามิเตอร์ที่2โอเคทีนี้ name เนี่ยเราจะพารามิเตอร์แรกเนี่ยเราจะต้องไปทำการหาหรือว่าแวนเองที่ไหนอ่ะเราจะคุณจะไปอัปเดตที่ไหนก็คือจะไปอัปเดตก็ต่อเมื่อ name เนี่ยหรือว่า field name เนี่ยเราจะค่อยดูกันไปยังไงดีประมาณนี้แล้วกันนะครับเราจะไปอัปเดตกันไปตรงนี้แล้วกันนะเราจะไปอัปเดตกันที่ field name นะครับ name นะนี่คือ field นะ name โดยมีค่าเท่ากับตัว wk แล้วจะทำการเซตนะครับหรือว่า set up เนี่ย set up name ใหม่นะครับ set นะนี่ชอบ set แล้วก็อันนี้คือ key ส่วนนี้คือ value นะครับก้อนนี้คือ value นะก็คือเซตก้อนนี้ใหม่ให้ name เนี่ยเป็นชื่อจริงเลยแบบยาวๆเลยอะไรแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะทำการเข้าไปเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่แล้วก็ใส่เป็นชื่อยาวนะครับตัวนี้เข้าไปแล้วก็ทำการอัปเดตนะครับลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูฮะโอเคเราก็จะทำการวางเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้เก็บรีเทิร์นอะไรหรือใครจะเก็บก็อย่างที่บอกไปเนี่ยก็เก็บได้นะเก็บแบบนี้ก็ได้แล้วก็ปริ้นว่าresponse มันคืออะไรเพื่อจะเอาไปเก็บไงว่ามันทำการอัปเดตแล้วอะไรเงี้ยเพื่อจะเอาไป modify กับโค้ดนี่ครับก็จะขึ้นลักษณะประมาณนี้รีเทิร์นออกมาแต่มันไม่ได้รีเทิร์นข้อมูลนะมันก็จะรีเทิร์นประมาณนี้ขึ้นมาทีนี้เราจะไปดูกันว่ามันอัปเดตว่ามันเปลี่ยนแปลงไหมทำการกด Ctrl L Ctrl R นะครับเห็นไหมชื่อผมเปลี่ยนละเป็นชื่อยาวละนะครับแบบนี้ส่วนต่อมาก็คือการลบก็ง่ายเลยครับว่าไปลบที่ไหนที่เนมอะไรนะครับที่ฟิลเนมโดยมีชื่อว่าอะไรก็คือตัวนี้นั่นเองลองดูฮะก็วางฮะตรงนี้ง่ายมากนะตัวลบไม่ได้มีอะไรจะเก็บรีเทิร์นก็ได้นะจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนี่แล้วก็รันมันก็จะเป็น delete ครับแล้วก็มีสถานะโอเคแบบนี้ขึ้นมาแล้วเรามารีเฟรชกันดูหายไปละนะครับอันนี้คือเบื้องต้นเลยนะครับในการ CRUD ก็คือ create update read create CRUD นะครับขออภัย create read update create read update delete นะครับ3ตัวหลักๆนะครับที่เราใช้กันบ่อยนะครับแต่ทีนี้ก็จะเป็นท่าเพิ่มเติมนะครับก็คือในกรณีที่เราต้องการเพิ่มข้อมูลหลายตัวเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับเราก็ต้องทำการรับข้อมูลเนี่ยมาเป็น list ก่อนแล้วก็ข้อมูลในแต่ละ index เนี่ยนะครับจะต้องทำการใส่เป็นลักษณะของตัว dictionary ลักษณะแบบนี้เหมือนที่เราเพิ่มแบบวันนะครับแต่ว่าเราจะใช้ตัว insert many ก็คือเพิ่มข้อมูลหลายตัวเข้าไปเหตุผลทำไมต้องใช้ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเพื่อเป็นการประหยัดนะครับประหยัด request หรือว่าประหยัดตัว database ถ้าหากว่าคุณใช้บนคลาวด์อะไรเงี้ยมันก็จะประหยัดในการส่งข้อมูลก็คือส่งข้อมูลไปรอบเดียวเลยก็คือเราไปทำการสร้าง list อะไรให้เรียบร้อยก่อนถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยคุณค่อยส่งข้อมูลที่มันสำเร็จเนี่ยไปให้ที่ database ทีเดียวมันจะได้ทำงานทีเดียวนะครับตัวอย่างเช่นลักษณะแบบนี้ผมจะ copy ไปนะแล้วก็ไปวางแน่นอนว่าเดี๋ยวจะวางแบบไม่เก็บ response แล้วกันนะประมาณนี้ฮะแล้วเคลียร์ฮะแล้วก็ลองรันนะครับแล้วก็มาลองรีเฟรชดูเห็นไหมครับข้อมูลก็จะมาละโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเพิ่มวันหรือคุณอาจจะคิดว่าแล้วทำไมเราไม่เอาไปลูปล่ะนะครับคุณก็ต้องอย่าลืมนะว่ามันมีเรื่องของการส่งข้อมูลในแต่ละครั้งที่มันมีการวนซ้ำนะครับดังนั้นแล้วลูปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ลูปแล้วคุณใช้ insert วันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่เหมาะสมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณลูปคุณลูปได้แต่ว่าใช้ในการลูปที่เป็นลักษณะของการเพิ่ม element เนี่ยเข้าไปใน list ดีกว่าเมื่อทำการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยๆส่งข้อมูลไปทีเดียวแบบนี้น่าจะ make sense กว่า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือทำการค้นหาแล้วก็อัปเดตไปในตัวนะครับก็จะทำการค้นหาครับว่าที่ไหนก็คือ name ที่ชื่อว่าแกนนะครับแล้วก็จะทำการเปลี่ยนข้อมูลเขาออกไปเมื่อเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็จะทำการอะไรมาดูกันนะครับเรามาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะโอเคทีนี้ผมจะทำการลบฮะแล้วผมจะทำการ print document ดูว่า document มันมีความแตกต่างจากก่อนหน้าไหมที่เราเคยอัปเดตธรรมดาไปนะครับเห็นไหมครับพอเราทำการรันปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำ process ตรงนี้ข้างในก็คือไปค้นหาที่ตรงนี้ก่อนแล้วทำการเซตอายุใหม่นะครับให้อายุเป็น31นะครับสิ่งที่เขารีเทิร์นออกมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นล่าสุดนะมันจะเป็นข้อมูลก่อนอัปเดตนะครับข้อมูลตัวนี้นะครับมันจะเป็นข้อมูลก่อนอัปเดตเพราะว่าเราทำการค้นหาก่อนไงมันก็เลยตั้งชื่อว่าไฟล์ one and update ก็คือทำการค้นหาก่อนแล้วก็ค่อยอัปเดตข้อมูลที่ใช้ในการค้นหาเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อมูลเก่าไม่ใช่ข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว MongoDB นะครับก็คร่าวๆนะครับพอได้เข้าใจคอนเซปต์นะครับในการใช้งานซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเนี่ยผมอาจจะพาทำตัว CRUD ที่ใช้ในการทำ Web API นะครับก็อาจจะเป็นเว็บที่ใช้กำลังคิดอยู่นะว่าจะใช้ Fast หรือว่าจะใช้ Fast API ดีนะครับก็รอติดตามดูถ้าผมว่างผมจะอัดคลิปให้นะแต่ถ้าไม่ว่างก็จะมาเขียนบทความไว้ให้นี่แหละนะครับก็ยังมีบทความอื่นๆนะครับที่ทำไว้เช่นการเอาเทรนใน Fast API ด้วย Firebase นะครับก็ลองไปอ่านกันดูได้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับผมสวัสดีครับ